Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกันสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่น่าสนใจมากๆจากหนังสือเล่มหนึ่งครับชื่อ Tiny Experiments How to Live Freely in a Goal-Obsessed World ผู้เขียนคือแอนลอร์เลอคอฟนะครับเล่มนี้คือท้าทายวิธีคิดเดิมๆของเราเลยเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายใหญ่ๆอะครับใช่ค่ะคือปกติเราจะชินกับการตั้งเป้าหมายแบบต้องสำเร็จต้องเป็นไปตามแผนเป๊ะๆเนาะแต่หนังสือเล่มนี้กลับชวนให้เรามองชีวิตเหมือนเป็นสนามทดลองใหญ่ๆค่ะให้ลองทดลองเล็กๆหรือ tiny experiments กับชีวิตดูครับผมว่ามันเป็นมุมมองที่สดใหม่นี้นะครับคือเปลี่ยนความไม่แน่นอนที่ปกติเราอาจจะกังวลกลัวให้กลายเป็นเหมือนกับโอกาสในการค้นพบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแทนใช่เลยค่ะมันน่าจะช่วยให้หลายๆคนรู้สึกกดดันน้อยลงกับการใช้ชีวิตนะคือไม่ต้องมีเป้าหมายเดียวไม่ต้องสำเร็จรูปเสมอไปแล้วหัวใจหลักจริงๆของ Tiny Experiments นี่มันคืออะไรครับเท่าที่ผมจับใจความได้คือเหมือนกับแทนที่จะตั้งเป้าใหญ่ๆไปเลยก็ให้เราลองตั้งเป็นสมมุติฐานดูว่าเอ๊ะถ้าเราลองทำแบบนี้ผลจะเป็นยังไงนะถูกต้องเลยค่ะแล้วก็ออกแบบการทดลองเล็กๆเพื่อทดสอบสมมติฐานนั้นๆอย่างตัวผู้เขียนเองเขาก็ทำสิ่งที่เรียกว่าแท็กหรือเหมือนเป็นข้อตกลงกับตัวเองว่าจะเขียนบทความให้ได้100ชิ้นภายใน100วันทำงานก็เพื่อทดสอบสมมติฐานที่ว่าเส้นทางการเป็นนักเขียนเนี่ยมันเหมาะกับเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะอ๋อเข้าใจแล้วครับมันคือการเปลี่ยนจากที่เขาเรียกว่าความคิดแบบเส้นตรงหรือ linear mindset ใช่ไหมครับที่มองว่าชีวิตคือการไต่เต้าไปเรื่อยๆใช่ค่ะใช่เปลี่ยนไปสู่ความคิดแบบทดลองหรือ experimental mindset ซึ่งมองชีวิตเป็นการเดินทางผ่านสิ่งที่เรียกว่าวงจรการเรียนรู้หรือ learning loops ซ้ำๆไปเรื่อยๆแล้วก็ใช้ความอยากรู้อยากเห็นนำทางใช้ความสงสัยใคร่รู้เป็นเข็มทิศเลยค่ะแล้วที่สำคัญมากๆคือมุมมองต่อความผิดพลาดคือแนวคิดนี้มองว่าความผิดพลาดเนี่ยไม่ใช่ความล้มเหลวนะคะแต่เป็นข้อมูลสำคัญเป็น Data ที่มีค่ามากที่เราได้เรียนรู้จากการทดลองนั้นๆค่ะโหน่าสนใจมากครับแล้วแนวคิดแบบนี้มันจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้ยังไงบ้างครับมันจะช่วยให้เราหลุดพ้นจากการยึดติดกับเป้าหมายหรือ Purpose ที่บางทีเราอาจจะไปยืมคนอื่นมาโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่าครับที่หนังสือพูดถึงเรื่อง Mimetic Design อะครับประเด็น Mimetic Design นี่สำคัญมากเลยค่ะคือการที่เราเผลอไปยืมความต้องการหรือเป้าหมายของคนอื่นมาเป็นของตัวเองเพราะเห็นคนรอบข้างหรือสังคมให้ค่าสิ่งนั้นมากๆจนบางทีเราวิ่งตามสิ่งที่ไม่ใช่ความสุขจริงๆของเราครับการทดลองเล็กๆเนี่ยมันช่วยให้เรากลับมาฟังเสียงข้างในตัวเองมากขึ้นแทนที่จะวิ่งตามเป้าหมายที่สังคมบอกว่าดีหรือคนอื่นเขาทำกันอย่างตัวอย่างเรื่องรอนฟินลีย์ที่หนังสือเล่าไว้ก็น่าสนใจนะคะจากเดิมเป็นดีไซเนอร์แฟชั่นแต่พอได้ลองลงมือปลูกผักในเมืองแก้ปัญหาเรื่องอาหารในชุมชนของเขาก็ค้นพบเส้นทางที่มันใช่สำหรับเขาจริงๆซึ่งมันมาจากการลงมือทำการทดลองแก้ปัญหาตรงหน้ามากกว่าการยึดติดกับภาพความสำเร็จแบบเดิมๆค่ะแต่ถ้าเราทดลองไปเรื่อยๆแบบไม่มีทิศทางมันจะทำให้รู้สึกสเปกสปะไปหรือเปล่าครับแบบจับจุดไม่ไปถึงไหนสักทีใช่ค่ะหนังสือก็ไม่ได้บอกให้ทดลองแบบไร้เป้าหมายนะคะเขามีเครื่องมือมาช่วยให้การสำรวจนี้มันมีโครงสร้างมากขึ้นเช่นการจดสิ่งที่เรียกว่าบันทึกภาคสนามหรือ Field Notes Field Notes ใช่ค่ะไม่ใช่แค่จดว่าวันนี้ทำอะไรไปบ้างแต่ให้สังเกตแพทเทิร์นความคิดความรู้สึกหรือระดับพลังงานของตัวเองในแต่ละวันเพื่อให้เราเข้าใจตัวเองในระดับที่ลึกขึ้นว่าอะไรเวิร์กไม่เวิร์กกับเราโอ้เหมือนการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองประมาณนั้นเลยค่ะแล้วก็มีอีกเครื่องมือหนึ่งที่น่าสนใจมากชื่อ Triple Check คือเวลาเราจะทำอะไรหรือแม้แต่ตอนที่เราผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยให้ลองเช็ค3ส่วนคือ Head Heart Hand Head Heart Hand ยังไงนะครับ Head ก็คือสมองความคิดงานนี้มันสมเหตุสมผลไหมมีประโยชน์ไหม Logic Heart
คือหัวใจความรู้สึกงานนี้มันน่าตื่นเต้นไหมเรารู้สึกมีส่วนร่วมหรือมีความหมายกับมัน emotion meaning แล้วก็ hand คือมือการลงมือทำมันทำได้จริงไหมมีทักษะพอไหมมีอุปสรรคอะไรบ้าง ครับ practicality โอ้อันนี้น่าสนใจมากครับ มันให้มุมมองใหม่กับการผัดวันประกันพรุ่งเลยนะ ปกติเราจะโทษว่าเพราะเราไม่มีวินัยเหตุขี้เกียจ ใช่ค่ะแต่พอใช้ triple check เราอาจจะพบว่าจริงๆแล้วมันเป็นสัญญาณจาก heart หรือเปล่าว่างานนี้มันไม่ดึงดูดใจเราพอหรืออาจจะมีปัญหาที่ hand คือมีอุปสรรคในทางปฏิบัติที่เรามองข้ามไปทำให้เราลงมือทำไม่ได้สักที ครับทำให้เราเข้าใจสาเหตุที่แท้จริง แล้วก็แก้ได้ตรงจุดมากขึ้น ไม่ใช่แค่โทษตัวเอง ถูกต้องค่ะมันคือการมองปัญหาเป็นข้อมูลเพื่อนำไปสู่การทดลองครั้งต่อไปนอกจากนั้นยังมีแนวคิดเรื่องเวลาที่น่าสนใจด้วยนะคะคือการมองเวลาแบบ Kairos Kairos ค่ะไครอสเป็นเวลาเชิงคุณภาพที่เน้นจังหวะและความรู้สึกในขณะนั้นๆมันต่างจากโครโนสที่เป็นเวลาตามนาฬิกาที่ทุกชั่วโมงทุกนาทีมันเท่ากันหมดการเข้าใจเรื่องไครอสเนี่ยจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า mindful productivity mindful productivity ใช่ค่ะคือการทำงานอย่างมีสติรู้จักสังเกตหน้าต่างมหัศจรรย์หรือ magic window ของตัวเองคือช่วงเวลาไหนที่เรารู้สึกมีพลังมีสมาธิความคิดสร้างสรรค์พุ่งพล่านที่สุดแล้วพยายามจัดตารางงานให้สอดคล้องกับจังหวะนั้นๆของร่างกายและจิตใจเราค่ะฟังดูเป็นการทำงานที่เข้าใจธรรมชาติของตัวเองมากขึ้นเยอะเลยนะครับไม่ใช่การฝืนตัวเองตลอดเวลาใช่เลยค่ะไม่ต้องพยายาม productive ตลอด24ชั่วโมงแต่เน้นทำงานในจังหวะที่ใช่ของเราซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปถึงแนวคิดเรื่องการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบอย่างตั้งใจหรือ intentional imperfection ด้วยนะคะอันนี้ก็ตรงกันข้ามกับความเชื่อเดิมๆเลยนะที่ต้องสมบูรณ์แบบทุกอย่างใช่ค่ะคือให้เราเลือกที่จะปล่อยผ่านความสมบูรณ์แบบในบางเรื่องที่ไม่สำคัญมากนักเพื่อเอาพลังงานและเวลาไปทุ่มเทกับสิ่งที่มันสำคัญจริงๆสำหรับเรารวมถึงการสร้างวงจรการเติบโตหรือ growth loops ผ่านการทบทวนตัวเองหรือที่เรียกว่า metacognition metacognition การคิดเกี่ยวกับการคิดประมาณนั้นเลยค่ะคือการที่เราลองถอยออกมามองกระบวนการคิดการเรียนรู้หรือการแก้ปัญหาของตัวเองว่าเราทำได้ดีตรงไหนมีอะไรต้องปรับปรุงซึ่งมีเครื่องมือง่ายๆที่หนังสือแนะนำคือ plus minus next plus minus next ค่ะ plus คืออะไรที่เราทำได้ดีในการทดลองหรือการทำงานครั้งนี้ minus คือมีอะไรที่ยังต้องปรับปรุงหรือเป็นข้อผิดพลาดที่เรียนรู้ได้และ next คือแล้วครั้งต่อไปเราจะลองทำอะไรหรือปรับเปลี่ยนอะไรบ้างเข้าใจง่ายดีครับเป็นเครื่องมือทบทวนตัวเองที่เอาไปใช้ได้เลยใช่ค่ะแล้วก็ยังมีอีก2แนวคิดที่น่าสนใจปิดท้ายนะคะคือการเรียนรู้ในที่แจ้ง learning in public กับการสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่น generativityครับ learning in public นี้เป็นยังไงครับก็คือการที่เรากล้าที่จะแบ่งปันสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้หรือกำลังทดลองทำอยู่ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นก็ตามเช่นอาจจะเขียนบล็อกทวีตหรือแค่เล่าให้คนรอบข้างฟังมันมีพลังมากนะคะเพราะช่วยให้เราได้ฟีดแบ็กสร้างเครือข่ายแล้วก็ทำให้เราเข้าใจเรื่องนั้นๆชัดเจนขึ้นด้วยจากการอธิบายให้คนอื่นฟังอ๋อเหมือนการบังคับตัวเองให้เรียบเรียงความคิดไปในตัวใช่ค่ะส่วน generativity ก็คือการเน้นไปที่การสร้างคุณค่าหรือสร้างประโยชน์ให้คนอื่นในปัจจุบันผ่านสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มากกว่าที่จะไปกังวลว่าเราต้องสร้างชื่อเสียงต้องทิ้ง legacy อะไรยิ่งใหญ่ไว้ในอนาคตมันทำให้การลงมือทำของเราในแต่ละวันมันมีความหมายมากขึ้นค่ะโอ้โหฟังดูแล้วเป็นแนวคิดแล้วก็มีเครื่องมือที่ทั้งลึกซึ้งแล้วก็นำไปปรับใช้ได้จริงเยอะมากเลยครับผมว่ามันมีอะไรให้ลองเอาไปทดลองกับตัวเองได้ทันทีเลยนะจริงค่ะเป็นหนังสือที่ให้มุมมองใหม่ๆเยอะมากครับสำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจอยากจะเจาะลึกแต่ละแนวคิดให้มากขึ้นนะครับพร้อมตัวอย่างวิธีการนำไปใช้แบบละเอียดเลยเนี่ยการหาหนังสือ Tiny Experiments มาอ่านเพิ่มเติมผมว่าน่าจะให้ภาพที่ครบถ้วนสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปอีกแล้วก็ยังเป็นการสนับสนุนผู้เขียนโดยตรงนะครับใช่ค่ะอ่านแล้วอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนให้หลายคนมองการใช้ชีวิตการทำงานแตกต่างไปจากเดิมได้เลยนะคะไม่รู้ว่าพอได้ฟังแนวคิดเหล่านี้แล้วมีมุมมองหรือความคิดอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับตัวเองบ้างไหมคะ
ครับ มีการทดลองเล็กๆ อะไรที่ฟังแล้วจุดประกายว่าอันนี้น่าลองทำดูแฮะบ้างไหมครับ หรือมีคำถามอะไรที่ยังวนเวียนอยู่ในใจตอนนี้ นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ให้เรานำกลับไปคบคิด หรือลองเริ่มทดลองอะไรบางอย่างกับชีวิตของตัวเองดูก็ได้นะคะ ครับผมสำหรับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะได้เนื้อหาเข้มข้นกันพอสมควรแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามการเจาะลึกจากหนังสือเล่มนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก แล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ